สวัสดีครับผมทุกคนนะครับเขามาเบิ่งกันเลยมาหากินพี่น้องมาลงเรือกับเพิ่นนี่แหละเรือที่ไปจะเคยกินอยู่ฟังแล้วเขาสิลงทะเลกันที่นี่มันจะคล้องเรือมันครับอีลีแกเป็นคนมาเลเซียเลยพี่น้องแต่ว่าแกเว้าไทยดิเป๊ะเลยชัดกว่าคนไทยอีกครับผมนี่จะคล้องเรือครับพามาครับผมเคยมาครั้งแรกพี่น้องเอาเรือลงทะเลพุ่นนะครับไปใกล้พุ่นละครับผมเดี๋ยวไปติดตามนะครับผมมาเบิ่งพิธีเอาเรือลงกันครับผมไปข้างหลังเรือเลยถ้ารู้สึกว่าเรือลอยแล้วเรือลอยออกไหมออกครับครับเรือประจำมือนี้พี่น้องจะเรือสิออกไปตกปลาสีได้ปลายังไงก็ไปติดตามมันครับผมพี่น้องไปกันที่นี่ผู้ขับเรือไปแล้วพี่น้องไปแล้วทะเลกันเหมือนเรือยัง เดี๋ยวให้ถ่ายมาในจอ พี่ลีเอาโอ้ไทยนี่ชัดกว่าคนไทยเลยพี่น้องแกบรรยากาศหมอกลงลายพี่น้องทั้งเศร้าอยู่ตอนนี้เรือแล้วจ้ะเรือนี่หวังว่าอากาศคงจะเป็นใจครับมื้อนี้บรรยากาศพี่น้องหมอกเศร้าเดี๋ยวจะมาเดิน
ปลูกสตรอเบอรี่ เบิ่งแกเตรียมเบ็ดแกแล้วครับพันน้อยๆแต่ว่ามันถึกๆได้พี่น้องเพื่อจีบเพิ่นพันกว่าเหรียญ20,000กว่าครับพี่น้องตอนนี้พันน้อยๆนี่ล่ะมันออกมันแพงพี่น้องพันน้อยๆแกกำลังเตรียมเบ็ดแก เดี๋ยวให้ดูปลาในจอนะ จะมีเนี่ยมีเอฟข้างหน้าของแกเนี่ยจำเลือกแกผมเป็นแกล้งน้องท่านน้อยๆ2-3มื้อเอากันละ70-80กันละ40 เหรียญเอาใส่ลงทุนใจมากขึ้นพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปพอที่ไม้แล้วผมบอกกันนิดนึงครับเนี่ยลองขนาดเบ็ดตรงไหนพี่บัตรเนี่ยครับขนาดเบ็ดเป็นขนาดนี้2,000วิโล ได้ป่ะง่ายๆเพราะว่าเราใส่เยอะมันจะได้กลิ่นเยอะส่วนมากมันกิน2 ตัวล่างถ้าเป็นปลาบางครั้งก็กิน3ถ้าผมปลาใหญ่คาวานอะไร3เต็มใส่6ก็เต็มเป็นทั้งหมดเราจะเป็นท่านเต็มที่ไหมนะ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วพี่น้องแกที่ซ่องพื้นเบิ่งว่าข้างล่างมันมีอย่างไรนะครับตัวข้างล่างมันเป็นกล้องบ่พี่หรือเป็นเราที่ส่องพื้นมันเป็นกล้องใช่ไหมพี่ลีมันเป็นกล้องบ่ มัน ไอ้ตัว เป็น ส่อง เสื้อหน้า มันเป็นโซน่าพี่น้องส่องเบิ่งข้างล่าง หาปลาส่องพื้น ครับ ดูอุณหภูมิน้ำอะไรทุกอย่าง ตัวนี้ มันเป็นตามัน อืม มันกับลูกกระตานั่นแหละ อ่า เอ่อ เบิ่งไต่พื้นน้ำนี่นะครับว่ามีหยังแหน่ มีสาหร่ายมีก้อนหินมีอะไร ครับผม ถ้าเราหาพื้นถูกเราก็มีโอกาสได้ปลาเยอะ ครับ มันเห็นปลาเลยมันบอกเลยความลึกของปลาอยู่ระดับไหนปลาใหญ่เล็กขนาดไหน เป็นสับหน้าโอ้ยอุปกรณ์เป็นหลายพี่น้องตะกี้เขาเคยแต่ยืนอยู่ฟังเนาะเขาก็มาที่แรกนี่แหละพี่น้องประสบการณ์ดูบนจอบ่พี่ดิ ดู จอเลยเนาะ นี่ครับจอเขียนครับ โดนอ่ะ เดี๋ยวก็สิเบิ่งพื้นข้างล่างน่ะมันมีปลาบ่มีหินมีอิหยังบ่นะครับนี่ครับจอก็เบิ่งว่าเป็นหยังว่า 32 เซน ที่มันเป็นรูปตัวปลาแล้วก็มีไม้เหล็กไม้ถึงนี้ก็พี่ลีโอเคกำลังปรับอยู่ครับนี่ที่มันเป็นตัวปลาแล้วก็มีไม้เหล็กไม้ถึงนี้ก็พี่ลี
นี่ปลาอยู่ระดับไหนมันจะเป็นอ่านค่าความลึกของป่าอยู่เตรียมเหยื่อเตรียมเบ็ดใส่เหยื่อปลาหมึกเนาะครับเหยื่อปลาหมึกโอ้ปลาหมึกขนาดนี้บ้านเท่ากินแล้ว ปัจจุบันเท่าเนาะปัจจุบันก็มัดเบ็ด ยังไม่มัดเหรอ ผมมัดแล้ว โอ้ใช่ลูกตุ้มน้อยลูกตุ้มใหญ่ทีเดียวฮะลูกตุ้มเล็กลูกตุ้มใหญ่ แบบพัน ตุ้มวะ ประมาณนี้ ลูกตุ้มไหนโอ้ใหญ่กว่านี้ มีไหมครับปัจจุบันหนึ่งนั่นแหละมันเป็นชิ้นน้อยๆที่เราเหยื่อต้องหั่นยาวหั่นสั้นไม่ได้หั่นกลมหั่นสี่เหลี่ยมไม่ได้ต้องหั่นแบบนี้ให้มันได้แบบนี้ เฉียงเนาะ เสียงนิดหน่อยไม่ต้องยาวทีนี้ก็ใส่ เสีย ตรงนี้ตะขอต้องออกมาเข้าครั้งหนึ่ง อืมเกาะสองเถื่อ ตะขอต้องออกมา ครับ ยังไงตะขอต้องออก ให้ตะขอออก ตะขอต้องออกตะขอไม่ออกมาไม่เกาะเห็นไหมเหยื่ออยู่ระดับนี้ ครับ ต้องอยู่แบบนี้อย่างเดียวถ้าไม่ได้กินหรอกได้แต่ว่ามันไม่สวยมันต้องทำให้สวยๆเนาะปลาก็อยากกินอร่อยๆสวยๆเหมือนกัน มันดูน่ากินเนาะ มันดูน่ากิน วิธีการ เห็นไหม เทคนิคครับผม ล้างมือ ดึงแกะลงก่อนสักหน่อยผมก็เสียเบ็ดลงด้วยกัน เรือผับเอายังไงพื้น10 เมตรน้ำ 10 เมตรบวกครับข้างล่างนี่ 10 เมตรไม่ได้ นั่งก่อนพี่น้อง เมาแล้ว เมาอยู่บ่อยู่กัน เมาก้มเฉยๆมั่งเมาก้มโอ้ บันแล้วก็สิเมาเรือ ดีนะไม่กินข้าวมาดิ มาชอบพื้นแบบนี้ อืม พื้นขึ้นจับบางครั้งเราไม่เห็นมันหรอกมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่หิมฟังอยู่ด้วยพี่น้องแต่ว่าตรงนี้ลึก10 เมตร กินแล้วครับ ตัวแรกพี่น้องปลาสปาติ เอาวะเอากลับบ้านเหรอเอา เอาเปิดถังเลย ทั้งในพี่ดิ ถังนี่แหละมีน้ำแข็งนั่นข้างล่างโอ้ทางใส่ปลาเอาตัวแรกมาแล้ว น้ำมันไหลไวเนี่ยแสดงว่าสมองเราต้อง ได้อีกแล้วพี่น้องโอ้เร็วขนาด 2 ก็มาแบบนี้โอ้ดูพุงปลาในน้ำเห็นไหม อืม เฮ้ย ปลาสปาติ นี่ตามขึ้นมา
ไม่ปลาทูนี่เนี่ย 2 ตัวพี่น้องเทียม อู้ปลาทีนี้เอาลงไม่ลึกเดี๋ยวเอาปลาทูให้ดูนะครับ ผมจุ่มลงกับแมนโหลดพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่เปลืองเหยื่อด้วยนะ ไม่เปลือง เหยื่อยังเหลือคือเก่า เอามาสำรองเอามาสำรองเฉย อืม ๆเหยื่อเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวปลาทูได้ทีนี้ แก้วเดี๋ยวเอาลงเลิกด้วยยังแนมเป็นเหยื่ออยู่ มันไม่กล้ากินนะ มาเบิ่งครับพี่น้องแป๊บเดียวได้แล้วบูคอด บูคอนนี่นะ 2 บูคอนนี่นะตัวนี้อะตัวที่ตัวใหญ่นี่ประมาณถ้าสดแบบนี้เอาเนื้อขึ้นปลานี่อยู่ประมาณ40 กว่าดอลต่อกิโลเนื้อ 40 กว่าดอลต่อกิโลเลยพี่น้องปลาบูคอดปลาแพง แพงกว่าปลาแซลมอนอีก เดี๋ยวจิมาเห็ดซาซึมิกินอยู่ทั้งเรือครับพี่น้องจักหน่อยแป๊บหนึงมาแป๊บเดียวพี่น้องพุ่นล่ะ ปลาตอดเหมือนกันเราออกมา พี่น้อง เราหนีปลาสปอตตี้ไงตอนนี้ปลาก็จะผ่อนลงนิดหน่อยเพราะว่าพื้นเสมอถ้าได้ปลาไม่หยุดเข้าไปประมาณให้น้ำเหลือ4 เมตร 5 เมตรไอ้ นั่ง แบบนี้ก็ครับ พี่บันเป็นจังไดคือว่าเจ้ารอต่อไปแค่ว่า ต่อลึกไม่เอาไม่อยากเอามันปลารู้ว่าปลาเป็นปลาบุกดรู้สึกมันกินเนี่ย แกเป็นเซียนพี่น้องแกต้องรู้สึก ผ่าน พยายาม เซี เอา ยน นี้ ป นะ ลาบ้าน เอานี้มาจากนู่นมาถึงนี่มันยังอยู่เลยป้าอะไรวะจะเอาปลาสไนเปอร์นะจะให้ถ่ายดูสวยๆปลาสไนเปอร์แดงๆสัก เออปลาสเนปเปอร์พี่น้องรอ แต่ว่าอุณหภูมิน้ำไม่พอ ปลาสเนปเปอร์มันต้องอุณหภูมิเท่าใดก่อนพี่นี่ 15 ขึ้น 15ขึ้นตอนนี้เท่าใด ตอนนี้14.5 ครับมันต้องอุ่นขึ้นกว่านี้จังหน่อย ตอนนี้น้ำเต็มด้วยปลามันไม่ดุเดือด อืม นอกจากเราเข้าฝั่ง ถ้าอยากได้ปลาคือเข้าฝั่ง แล้วก็ไปโปรยเหยื่อปลาทู อืม ทำได้หลายแบบอ๋อนี่กินเหยื่อว้าว กำลังกินพี่น้อง ยาเหยื่อไม่อร่อยนี่อีกอย่างหนึ่ง เยอะแม่น มันเริ่มจาง อืม แต่ว่าปลาบุกดทุกเหยื่อมันจะกิน ขอให้มันเห็น ปลาบางอย่างมันไม่ชอบถ้ามันหมดอายุไอ้เหมือนกับเราแช่น้ำเกลือเยอะๆอ๋อนั่นเห็นไหม ติดเลยพี่น้อง เอาละ มาลุ้นกันปลายัง ปลาเล็กปลาป๊อตตี้บุกดเล็ก ผู้ขอดเล็กพี่น้องโอ้ตัวหน่อยโพด อ๋อ ปล่อยเพิ่นไป ตัว ตัวหน่อย นี้ โพ แห ด ละ กับบ่ได้เลยพี่น้องใส่มันบ่ได้ ตัวนี้แหละ250 ดอลนี่ถ้าโดนเผา โอ้โหถ้าเขามาตรวจเจอถ้าเราไปนี่250เลยนี่พี่น้องตัวน้อยๆเนี่ย มันกับปลาช่อนนะ อร่อย ครับ มากลองอีกรอบนึงถ้ามันได้บุกดอีก เป็ดผูกขาเงียบแท้ล่ะ มันก็ปลาทูก็เข้าอยู่นี่มีเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่นู่นตึ๊กปลาเล็ก ปลาเล็กตอด